ณเวลานี้มันดีที่สุดในเวลาของมันเลยแล้วก็มันตอบโจทย์จังหวะชีวิตปัญหาชีวิตที่เข้ามาหรือเรื่องราวหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบกับตัวเราและจัดการได้ดีในณโมเมนต์นี้บทเรียนในอดีตก็สอนให้เราปล่อยวางและสนุกกับมันได้อะไรเงี้ยมันอาจจะคิดเยอะมันอาจจะคิดเยอะมันอาจจะกังวลอะไรเงี้ยแต่มันจะไม่ถึงขั้นเครียดเราก็เจียมตัวมากขึ้นต่อความคาดหวังของตัวเองและวิถีของโลกนี้มากขึ้นโหจริงจังเวอร์จริงแก่แดด ทำไม energy มันอ่อมแก่อะ นั่งคุยกับเพื่อนตลอดนั่งคุยกับเคทีเหมือนกันว่ามึงเลิกทำตัวแก่ได้ไหมอ่ะมึงเลิกทำตัวแก่เลิกทำตัวก็เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราทำตรงนี้ไม่นานมั้งเราเลยรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันสุดเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามระยะเวลาที่เราทำไหวด้วยข้อจำกัดของร่างกายด้วยร่างกายที่อินคลูดไปถึงสมองและจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่นานในมุมของณนนท์คือณนนท์ก็อยู่ในวงการนี้มานานพอตัวแล้ว หมายถึงว่าหลังจากนี้มันจะเหลือไม่นานแล้ว หมายถึงว่าแบบคือหมายถึงว่าแบบว่ามันถามว่ามันอิ่มตัวไหมมันก็ไม่ได้เชิงอิ่มตัวแบบว่าอิ่มจนไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่มันทำอยู่ทุกวันมันทำจนมันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆแหละแต่หมายถึงว่ามันมีเป้าหมายใหญ่เพื่อในการเป็นแรงให้เราทำในแต่ละวันไหมมันก็มีแต่หมายถึงว่าเราก็ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรเดียวปลงเหรออมแก่จนหน้าหมันไส้ด้วยตอนนี้อมแก่จนหน้าหมันไส้ด้วยความเก่เนี่ยมันเกินวัยเราไป ทุกคนเราความเห็นว่าเกินวัยไปนิดนึงใช่จากอายุแบบอาจจะ25อะไรอย่างเงี้ยอาจจะทุกคนรอบตัวค่อนข้างลงความเห็นว่าเกินอายุไปหน่อยใช่เกินอายุจนน่าเป็นห่วงเห็นอะไรมากขึ้นจนเรารู้สึกว่าเราก็เจียมตัวมากขึ้นต่อความคาดหวังของตัวเองและวิถีของโลกนี้มากขึ้นโหจริงจังเวอร์จริงมันไม่ได้แบบเลิกทำไปเลยอะแต่หมายถึงว่าแค่มันอาจจะไม่ได้ต้องการทำบนความคาดหวังของอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่มันยังอยากทำสิ่งนั้นอยู่ยังอยากแสดงอยากทำเพลงอยากร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบสเปซิฟิกง่ายๆขึ้นอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้อยากเป็นไอดอลใช้คำว่าอะไรเดียไม่ได้อยากเป็นไอดอลนานเท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่ในวงการมานานเนี่ยก็รู้สึกว่าเราอาจจะแบบว่าแค่ถอยมาสร้างในวันหนึ่งที่หมดแรงนะในวันหนึ่งที่หมดแรงรู้สึกว่าเราอาจจะแค่แบบถอยมาสร้างงานในแบบที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการความคาดหวังอะไรหรือว่าเราเอาให้เราพอใจพอผมรู้สึกว่าผมที่ตัวเองเป็นคนสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยหมายถึงว่าแบบว่าคือผมเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสนใจและพอจะมีความสามารถในหลากหลายแขนงพอที่จะสร้างงานชิ้นงานหนึ่งได้ให้คนรับชมหรือคนเสพอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าถ้าโดยรวมผมก็อยากให้คนจำแค่ว่าผมเป็นแค่คนทำงานคนนึงอ่ะแสดงว่าตอนนี้ณนนท์ก็เริ่มพาตัวไปเบื้องหลังที่เป็นเยอะขึ้นครับกำกับด้วยเยอะขึ้นเรียกว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่มันมีโอกาสเข้ามาพอดีมากกว่าครับหมายถึงว่าแบบว่าเรามีพี่คิดให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมันมีงานหลายๆพาร์ทที่เราจังหวะพอดีในการที่เราได้ move ลงไปทำเบื้องหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ในมุมผมทำเบื้องหลังผมก็อาจจะแบบว่าเรียกว่าเกมตัวเองว่าเป็นเบื้องหลังประมาณนึงอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากเอาชื่อหรือไม่ได้อยากเอาหน้ามาโปรโมทมากรักษาสุขภาพจิตตัวเอง ทำไมเพื่อขยายมันเหมือนเรียกว่าอะไรเดียวมันเหมือนช่วงนี้มัน สิ่งร้องเยอะหรอ ไม่ได้สิ่งเรามันเยอะด้วยนะตัวเองอะไปเอาสิ่งเรามาเยอะแล้วแค่รู้สึกเหนื่อยมั้งหมายถึงว่าแค่เหนื่อยสิ่งที่ระยะเวลาที่ทำหลายๆอย่างมาอะไรเงี้ยใช่แค่รู้สึกเหนื่อยเฉยใช่มันเลยแบบหมายถึงว่าแค่
แค่สิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้คือแบบฮีลใจตัวเองและทำตัวเองให้พร้อมทำงานมากกว่าผมก็อาจจะเรียกว่าอะไร active social น้อยลงมั้งหมายถึงว่าผมก็คือผมแบบไม่ได้ เอาตัวไปอยู่แบบไม่ใช่ทำงานเลย ประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ เชื่อว่าผลต่อการใช้ชีวิตนิดนึง มีผลแน่ๆมีผลสุดๆเลยแหละใช่มีผลสุดๆเลยแล้วผมรู้สึกว่าอาจจะด้วยส่วนตัวมันรู้สึกว่าตอนนี้แบบหมายถึงว่าปัญหาหลายๆอย่างหมายถึงว่าสถานการณ์โลกนะมันมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นจนรู้สึกว่าโอเคมันมีพลังอะไรบางอย่างที่แบบมันมาเอฟเฟกต์กับตัวเราประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วยประมาณหนึ่งแต่ก็เอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ใช่ ก็คือตามไม่ทันหรือว่าไง ใช่ตามไม่ทันตามแบบตามเทรนด์ไม่ทันตามตามอะไรหลายๆอย่างไม่ทันเลยอย่างเงี้ยแบบว่าก็จะไม่ได้เรียกว่าอะไรอะพอไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่ได้ตามข่าวสารไม่ได้ตามเทรนด์ไม่ได้ตามว่าตอนนี้คนเขาสนใจอะไรอยู่หรือว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างณเวลานี้มันดีที่สุดในเวลาของมันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มันตอบโจทย์จังหวะชีวิตปัญหาชีวิตที่เข้ามาหรือเรื่องราวหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบกับตัวเรา และจัดการได้ดีในณโมเมนต์นี้เลยนะ ความที่มันเปลี่ยนไป อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากแต่อาจจะหมายถึงว่าพฤติกรรมอาจจะถูกปรับไปตามห่วงเวลาว่าแบบว่าเราอาจจะใช้ชีวิตมันหนักมากหมายถึงว่าในแง่ของการทำงานในแง่ของการใช้ร่างกายในแง่ของการใช้สุขภาพจิตแรกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใช้มานานแล้วมันก็อาจจะแค่แบบปรับตัวไปตามข้อจำกัดที่เราใช้ไปล่วงหน้าก่อนหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าโอเคมันอาจจะต้องแบบดาวสปีดบางอย่างลงแล้วก็ค่อยๆทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราชอบทำมันเบสออนอะไรหลายๆอย่างมากสุดๆไปเลยจนเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้สามารถตามใจตัวเองหรือว่าทำสิ่งที่เราอยากทำได้ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่มากจนเกินไปผมเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจเอาแต่ใจประมาณนึงเลยเอาแต่ใจจนอาจจะไม่ได้มีใครที่น้อยคนมากนักที่จะมีอิทธิพลทำให้ผมแบบสามารถแบบเปลี่ยนไปตามที่เขาคาดหวังได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อยู่บนพื้นฐานที่เราคิดว่ามันดีแล้วสำหรับเรา ใช่มันก็อยู่ในพื้นฐานใน mindset เราที่แบบว่ารู้สึกว่าโอเคเราเปลี่ยนตรงนี้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างก็อาจจะด้วยอีโก้ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็จะรู้สึกว่าเราเป็นอย่างนี้อะไร ไม่ปล่อยก็แล้วแต่ เราก็อธิบายได้นะหมายถึงว่าเราสามารถอธิบายได้ว่าเรารู้สึกว่าเราคุยกับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วถามว่าไม่มีเหตุผลแหละแต่มันก็ถามว่าอธิบายได้ไหมอธิบายได้แต่อาจจะหวังให้คนอื่นเข้าใจไหมอาจจะไม่ได้หวังได้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าแบบแต่ละคนมันมีสมมติว่าแต่ละคนมันมีนิสัยบางอย่างมันก็มีเรื่องราวที่มันทำให้เป็นนิสัยแบบนั้นมันก็แบบว่าหมายถึงว่าเราก็จะรู้สึกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราอธิบายแล้วคนอื่นจะต้องเข้าใจเราเสมอไปเนี่ยต่อไปดูแก่เรารู้สึกว่าเราพอใจกับชีวิตตัวเองประมาณหนึ่งทุกวันนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าความสุขในแต่ละวันหรือว่ารูทีนหรือว่าสิ่งที่เราชอบทุกวันเนี้ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันแบบอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องงานนะรู้สึกเราค่อนข้างพอใจชีวิตเราที่เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากอาจจะไม่ได้โลดโผนแต่ว่าอาจจะเป็นแบบความเรียกว่าอะไรเดียวความสเตเบิลในการใช้ชีวิตที่เราต้องการอะไรเงี้ยอาจจะแบบวันไหนที่มันไม่มีงานแล้วแบบว่าวันนั้นสามารถคุยกับตัวเองได้ว่าจะไม่คิดงานแล้วมันทำได้จริงๆมันก็จะรู้สึกว่าโอเคอาจจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือตื่นมาไม่ทำอะไรเลยใช่บทเรียนในอดีตก็สอนให้เราปล่อยวางและสนุกกับมันได้อะไรเงี้ยมันอาจจะคิดเยอะมันอาจจะกังวลอะไรเงี้ยแต่มันจะไม่ถึงขั้นเครียดมันอาจจะมีสตั๊กเกิลบ้างแต่มันจะไม่ได้ถึงขั้นแบบหูยเครียดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมขาวขึ้นเต็มเลยนะ แต่ผมขาวขึ้นเต็มเลยเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนแบบอะไรนะไม่รู้เหมือนไม่รู้เป็นไรอะแบบอยู่ดีๆแบบเสยผมมาแล้วแบบโห10 เส้นอะ อาจจะนอนน้อยด้วยเครียดด้วยเกี่ยวหมด ไม่คือมันอาจจะหมายถึงว่าร่างกายมันอาจจะเครียดนะหมายถึงว่าแต่เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเครียดเราไม่ได้รู้สึกมันเครียดแต่ร่างกายมันฟ้องแล้วแบบโหงอกขึ้นเยอะมากอ่ะแบบเยอะจนแบบพี่ช่างผมอ่ะพี่ช่างผมแบบหนูรู้ทำไมหนูงอกขึ้นเยอะขนาดนี้ ครั้งแรกที่เริ่มทำงานพาร์ทเพลงแบบจริง ๆ จังๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันมีตอนนั้นขายอัลบั้มไปอัลบั้มThe Secret of the Universe แล้วก็เริ่มโปรเซสในการแบบทำทีละเพลงทำกับโปรดิวเซอร์หลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็จะเรียกว่าอะไรเราก็ได้เรียนรู้โปรเซสในการทำเพลงตั้งแต่แบบ1 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนก็ไล่มาเรื่อยๆช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เหมือนมีคนมาช่วยอยู่หมายถึงว่ามีคนมาช่วยทำมีคนมาช่วยแบบพี่แกงช่วยดูพี่พีช่วยดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาจจะยังแบบช่วงเรียนรู้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเริ่มทำเองจริงๆที่แบบว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเยอะขึ้นนะน่าจะหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตก็คิดว่าน่าจะผมว่า80 ต่อวันนะหมายถึงว่าคือผมไม่ได้เป็นคนทำงานแบบเป็นรูทีนว่าแบบว่าโอเค3 ทุ่มคือเริ่มนั่งทำงานเริ่มอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคือมันทำงานตลอดเวลาหมายถึงว่ามันไม่ได้ตลอดเวลาไม่ใช่หมายถึงว่าแบบตลอดเวลาแบบตลอดเวลาจริงๆอ่ะมันจะเป็นแค่ตลอดเวลาแบบว่างเราก็จะเริ่มนั่งคิดละเราก็จะเริ่มนั่งคิดเริ่มเอาไอเดียที่มันมีสารตั้งต้นมานั่งแตกออกนั่งวิเคราะห์ต่อนั่งตีความต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคิดไม่ได้ก็จะหยุดแล้วก็ไปคิดงานอื่นที่มันเป็นมีสารตั้งต้นไว้อื่นๆอีกอ่ะแล้วค่อยมันจะวนอย่างเงี้ยไปทั้งวันแล้วก็สมมติเนี่ยทำงานก็จะไม่ได้คิดมานั่งทำนั่งคิดนั่งทำนั่งพูดนั่งคุยทำงานพาร์ทอื่นทำงานอื่นอีกถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบพอซีรีส์ถ่ายซีนนี้เสร็จพอว่างอยู่รอเซตก็จะคิดสักพักก็จะเริ่มคิดเรื่องเพลงเอาคำมาเรียงแต่งเพลงเอาคอนเซ็ปต์ที่เคยคิดได้เอาคำที่เคยคิดได้มาต่อยอดอันไหนได้ไม่ได้ถ้าได้ยังไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนก็เอาอันอื่นมาทำอะไรครับมันจะเป็นสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้เป็นรูทีนว่าแบบว่าโอเค3 ทุ่มเราจะเริ่มนั่งทำงานเกี่ยวกับเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำตลอดเวลาแล้วก็ถ้าบ้าหน่อยแบบสมมติแบบอยู่ดีๆแบบขึ้นได้แบบเกือบทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโทรหาเพื่อนแล้วเราก็จะไปหาเพื่อนเลยว่าโอเคมือขึ้นให้กูหน่อยกูคิดอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราที่มันเยอะ เยอะไปไหมแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะไปอะหมายถึงว่ามันเป็นการเรียกว่าอะไรอะขัดเกลาสกิลเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนมันไม่ได้ดีตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามแบบตามประสบการณ์ที่มันทำอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็เหมือนแบบพัฒนาใช้คำว่าขัดเกลาแหละว่าแบบว่าให้มันคมขึ้นให้เรามีวิธีคิดที่อาจจะแม่นขึ้นหรือแบบแม่นกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นเฉียบคมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนก็จะได้เหมือนหัวผมว่างไม่ได้มั้งหมายถึงว่าผมเล่นเกมก็จะไม่ได้เล่นเกมแบบเล่นเกมลอยอ่ะคือแค่หาอะไรทำเพื่อให้หัวมันคิดไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าให้มันเพลินไปเรื่อยๆอ่ะแบบเรานั่งทำอย่างอื่นอยู่หัวเราก็จะคิดงานไปด้วยเรานั่งดูหนังดูการ์ตูนอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะคิดงานไปเรื่อยๆเอานู่นเอานี่รอบตัวมาต่อยอดเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ มีกลุ่มกดวันนี้รีแลกซ์ไม่คิดงาน เนี่ยครีเอทีฟนั่งยิ้มเลย ไม่น่าเคยหมายถึงว่าไม่ได้เคยแบบตั้งใจจะหยุดอะเหมือนแบบมันจะเป็นแบบหัวมันโอเวอร์โหลดเองแล้วจนแบบว่าจนไม่สามารถคิดได้อะมันก็จะแบบโอเคก็วางแล้วก็พออะไรมันมีป๊อปอัพขึ้นมาก็จะคิดต่อคือพี่แกงเขาจะทำกับทีมเพลงเขาอะเขาจะมีการทำไลบรารีเก็บไว้เป็นสต็อกอยู่แล้วว่าแบบว่าทำเพลงอันนี้คิดได้ทำเป็นเดโมไว้แล้วก็เก็บไว้เป็นสต็อกเผื่อใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเขาเปิดมาให้เพลง2-3 เพลงเนาะ2-3 เพลงแล้วก็เหมือนว่าอันนี้เป็นเพลงที่เราฟังจบแล้วเราบอกพี่แกงว่าเอา
จองแต่จองในแบบเอาผมขอไว้ก่อน ผมขอไว้ก่อนคือด้วยความที่เพลงมันมีความน่ารักมากอะหมายถึงว่าน่ารักมากจนเราไม่มั่นใจว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันเหมือนแบบมันค่อนข้างแคชชี่และป๊อปมากๆอะไรอย่างเงี้ยจากที่เคยทำมาตอนแรกยังไม่มั่นใจว่าแบบเพลงนี้จะเป็นเพลงของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะแบบมันร้องได้แหละว่าร้องได้แต่มันแค่ไม่มั่นใจแบบในแง่ของแบบในแง่ตัวเราเองว่าแบบว่าน่ารักไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ย พอเพลงมันน่ารักมันจะเปิดโหมดเหนียวไปเลยหรือเปล่า ได้ดี เพราะว่าคนก็แบบทีนี้ตอกย้ำเลยความเป็นเหนือของเราทำไงเนี่ย ไม่ได้เห็นด้วยกับข้อกล่าวหานะครับผมขอค้านทุกคำกล่าวหานั้นในชั้นศาลนะครับมันน่ารักมากๆจนเรารู้สึกว่ามันเราไม่ได้เซลฟ์กับการเรียกว่าอะไรเดลิเวอร์สารมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าใช้คำว่าทำใจก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่แกงน้อยใจใช้คำว่าปรับแต่งจนมันเข้ากับเราอ่ะนานประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคือด้วยเมโลดี้และเนื้อหาที่พี่แกงแต่งมาแล้วที่เราตัดสินใจที่จะแบบพี่เอาโอเคคืออันหนึ่งคือมันมีความคิดเล่นมันมีความเล่นกับกิมมิคมันมีความเล่นกับกิมมิคแบบว่ายาแก้แพ้เธอเป็นยาแก้แพ้ให้ฉันหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเรารู้สึกว่ามันก็ในมุมเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็กวนตีนดีก็กวนตีนแบบกวนตีนในเวของเราดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดโมแรกมันน่ารักมากดนตรีมันน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะมันน่ารักจนแบบมันต้องแบบคิกขู่แบบคือเนื้อหาดนตรีมันน่ารักแล้วมันดีของมันอยู่แล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราไปลงดนตรีแล้วกันเราไปลงดีเทลเรื่องดนตรีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนิวเนกเนี่ยมาในฐานะลูกถ้าสมมติว่าเราจะไปเอามาสคอตมาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งเอาลูกๆมาสคอตมาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีลูกเราเดี๋ยวลูกจะน้อยใจดังนั้นเรารักลูกเราก็ต้องเอาลูกมาเป็นช้อยส์แรกว่าโอเคเราเอาเนกมาเป็นพระเอก MV ใช่เป็นพระเอก MV ส่วนเอนนี่เนี่ยอันนี้ชอบส่วนตัวชอบเติมแป๋วส่วนตัว ชอบเติมแป๋วส่วนตัวใช่รู้สึกว่าเป็นความสดใสในแต่ละวันของเราเหมือนกันช่วงนี้ใช่หมอตังอันนี้คือจริงๆเป็นช้อยแรกเลยนะช้อยแรกเลยที่แบบว่าก่อนที่เราจะที่แบบว่าเหมือนแบบจะได้ใช้คำว่าอะไรดีตัดสินใจว่าเราจะเอาลูกๆเรามาเล่น MV อ่ะหมอตังเป็นช้อยแรกเลยที่วางไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเพลงมันเกี่ยวกับอาการแพ้มันเกี่ยวยาแก้แพ้เราก็ต้องมีหมอเราก็ต้องมีที่ปรึกษารู้สึกว่าโอเคเราฟังพี่ตังทุกคืนนะแบบเรื่องราวของเราในวันนี้พี่ตังเราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกผูกพันกับพี่ตังโดยที่เขาก็ไม่ได้ผูกพันกับเรามากเพราะเราฟังเขาทุกคืนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอเราพูดถึงหมอเราพี่ตังชื่อพี่ตังป๊อปอัพขึ้นมารู้สึกว่าโอเคพี่ตังแล้วคุยกับพี่แกงก่อนด้วยว่าพี่ผมเอาหมอตังมาเล่นนะพี่ตังก็โอเคแล้วก็นิวเนกับเอนนี่ก็ค่อยเป็นแบบว่าเป็นไอเดียที่เราไฟนอลว่าโอเคเราจะเอาแบบลูกๆมาเป็นแบบเป็นฟิลแบบว่าละครเด็กอนุบาลที่แบบว่าเล่นเป็นเชอรี่กับส้มที่เป็นฟิลละคร AI มาจีบกระหนุ่งกระหนิงน่ารักฟิลแบบเด็กอนุบาลอะไรเงี้ยแบบเหมือนเป็นละครเวทีละครโรงเรียนอะละครโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรนะครับนักแสดง2ท่านนี้เหรอไม่เลยเก่งกันมากเก่งกันซะจนแบบแล้วเขาคุยกันบ่อยมากเขาเตรียมกันเองอะแบบเอนนี่เราตอนนั้นเราไปถามเอนนี่ว่าเอนนี่คุยอะไรกับเนกอะเอนนี่หันมาเอนนี่หันมาเขาเตรียมกันเองเยอะเขาเป็นนักแสดงที่เก่งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนวันนั้นเนกจะป่วยนิดนึงด้วยปะเนกจะแบบป่วยนิดนึงนิดอะไรอย่างเงี้ยอากาศไม่ค่อยดีเนกก็น่ารักก็ตั้งใจแล้วแบบว่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยผมอยู่ที่โรงเรียน GMMTV เลยครับว่าเขาจะสอนให้ลูกผมพูดเมื่อไหร่อันนี้ผมก็เฝ้ารอคอยอยากได้ยินเสียงลูกเหมือนกันใช่ ให้เรามีโทนเสียง
มันต้องแสบๆอ่ะต้องแสบๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นแบบเป็นฟิลแบบป้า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 เท่มากๆเลยป้าหล่ออะไรทึ่งๆเนี่ยแบบไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะแบบว่าอาจจะต้องแบบแต่น่าจะเป็นฟิลเด็กแสบอ่ะไม่ใช่เด็กนั้นไม่ได้เด็กดี ไม่ใช่เด็กดีใช่ เพลงปล่อยไปอ่ะมัมมี่จะเพิ่มขึ้นไหม เออ รัก เพิ่มขึ้นก็ดีครับแต่ก็ทำใจไว้นิดนึงว่าจริงๆผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ถ้าจะมาหวังอะไรน่ารักจากผมอาจจะไม่ได้ใช่อาจจะแบบมาขอหนวดแมวขอหูแมวไม่มีทางฝันไปเถอะใช่ก็ฝากยาแก้แพ้นะครับที่ Riser Music แล้วก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ